วันนี้แตมก็ชวนมาดูร้านคาเฟ่นะครับซึ่งหลังๆเองเนี่ยพี่ก็จะเห็นว่างานของแตมเนี่ยก็จะเป็นงานที่เน้นกับแบบเส้นโค้งเยอะนะใช่ครับงานนี้ก็เหมือนกันนะฮะแล้วก็ตอนที่แตมส่งรูปมาให้ดูก็แบบเฮ้ยน่าสนใจเหมือนเป็นแบบฟอร์มของดอกไม้ครับผมให้แตมเล่านิดนึงว่าที่มาที่ไปเป็นไงครับกับการออกแบบคาเฟ่ที่นี่ฮะได้พื้นที่ตรงเนี้ยเดิมทีเป็นพื้นที่รกร้างพื้นที่กว้างประมาณไร่ครึ่งได้นะครับแต่ว่าข้อเสียของมันคือมันไม่ได้อยู่ติดถนนใหญ่แล้วเราต้องเข้าซอยเล็กๆมาประมาณ150 เมตรประมาณนั้นทีเนี้ยทางโอนเนอร์ครับเขามีความตั้งใจที่อยากจะทำคาเฟ่เราอยากทำให้ตัวคาเฟ่เนี้ยมันมีคาแรคเตอร์ที่สามารถดึงดูดผู้คนเข้ามาได้ด้วยตัวเองครับผมก็เลยเป็นแนวคิดที่ว่าอยากจะทำตัวอาคารให้มันมีความเส้นสายที่มันมีความเป็นไอคอนิกแล้วก็เป็นคาแรคเตอร์ของตัวเองจริงๆคอนเซปต์หลักอะครับมันมาจากตัวดอกเดซี่จริงๆถ้าเริ่มต้นจากตัวไดอะแกรมที่เราคิดตอนแรกเป็นคอนเซปต์อะครับพี่แก๊ปคือจริงๆมันเข้าใจง่ายมากเลยคือเหมือนเราดูโครงสร้างของตัวดอกไม้ก่อนดอกไม้เนี่ยมันจะมีตัวเกสรตรงกลางใช่ไหมครับแล้วมันค่อยออกมาเป็นตัวใบของมันทีนี้เราก็เลยตอนเราออกแบบเราเริ่มจากจุดศูนย์กลาง1จุดแล้วเราก็ตีเส้นตรงแล้วเราก็กางรัศมีมันออกเหมือนว่าให้เส้นตรงเนี้ยมันคลี่รัศมีมันออกมาครับผมเสร็จแล้วเราก็เอ็กทูดเหมือนดึงมันขึ้นมาเป็นแผ่นทั้งหมดเสร็จแล้วเราก็ค่อยซับแทร็กตัวพื้นที่ที่เราจะใช้งานเข้าไปโดยโปรแกรมเนี่ยมันจะแบ่งเป็นพื้นที่ภายในสำหรับคาเฟ่ใช่ไหมครับแล้วก็มีตัวพื้นที่ที่มันเป็นเหมือนว่าเซมิเอาท์ดอร์รอบนอกอีกทีนึงซึ่งพื้นที่ตรงเนี้ยมันจะโดนซับแทร็กสเปซออกเหมือนดึงคว้านพื้นที่ตรงนี้ออกเพื่อเป็นพื้นที่ใช้งานใช่แต่ว่าความพิเศษของมันคือพอเราเข้าไปด้านในเนี่ยไอตัวเส้นสายที่เราค่อยๆคลี่ออกมามันยังอยู่ภายในทำให้มันเหมือนแบบเป็นการ create space ที่เริ่มจากจุดศูนย์กลางแล้วก็ค่อยๆแผ่ขยายออกมาเหมือนโทนสีอะครับภาพแรกของเราอะมันคือภาพที่เป็นดอกไม้ดอกเดซี่ที่บอกใบมันเป็นสีขาวเราก็เลยคิดภาพว่าตัวคาเฟ่เราอะอยากให้มันเป็นสีขาวแล้วก็ให้พื้นแลนด์สเคปทั้งหมดอะมันเป็นสีเขียวโล่งๆเลยที่เหมือนจะตัดแล้วให้ตัวอาคารเนี่ยเด่นที่สุดโอเคฮะเดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูด้านในกันนิดนึงครับได้เชิญครับตอนนี้เราเดินเข้ามาบริเวณด้านหน้านะครับแต่ว่ายังไม่เข้าเนอะพอพี่มองย้อนกลับไปพี่เห็นว่าจริงๆ approach จากที่จอดรถเดินมายังร้านอ่ะแต่มีการดีไซน์เป็นเหมือนแบบแผ่นทางเดินแต่ว่าทำเป็นกลมๆแล้วก็มีหลายไซส์เลยนะครับเหมือนเราพยายามเล่นกับแลนด์สเคปให้น้อยที่สุดเหมือนอย่างที่บอกครับคือต้นไม้อย่างเงี้ยเราจะโปรยไปแบบต้นใหญ่ๆเราจะโปรยไปรอบๆแทนแล้วก็ให้พื้นที่ภายนอกร้านส่วนใหญ่เป็นสนามหญ้าโล่งๆแล้วร้านนี้เป็นเพทเฟรนลี่ด้วยก็เลยเผื่อสำหรับน้องๆสัตว์เลี้ยงวิ่งเล่นได้และทีเนี้ยตัวแลนด์สเคปที่จะเชื่อมไปถึงที่จอดรถนะครับก็เลยโปรยเป็นแค่เหมือนว่าเป็นฮาร์ดสเคปที่มันเป็นทรงกลมเนี้ยแต่ว่าเล่นกับตัว proportion scale ของมันที่แบบแรนดอมไปเรื่อยๆให้มันมีมิติกับตัวงานแล้วก็ล้อไปกับภาษาของตัวงานแต่ว่าไม่แย่งกันเด่นเกินไปครับผมแล้วจริงๆอย่างพื้นที่โดยรอบเนี่ยคือในอนาคตเขามีแผนว่าจะทำเป็นที่นั่งเพิ่มเติมอะไรยังไงไหมฮะถ้าตอนนี้เหมือนก็จะมีพวกแบบเก้าอี้สนามมาวางตอนเย็นๆเพราะว่าตอนเย็นๆคือก็จะไม่ร้อนแต่ว่าถ้าในอนาคตแพลนต่อไปคืออีกเหตุผลหนึ่งที่เราขยับตัวร้านเรามาชิดขอบไซส์ฝั่งเนี้ยครับเพราะว่าด้านหลังเผื่อในอนาคตเขาอยากจะต่อเติมเพิ่มเป็นร้านอาหารหรือทำโครงการอื่นเพิ่มอะไรมันก็ยังสามารถแบบมีพื้นที่ตรงนี้ที่สามารถต่อขยายได้ครับทีนี้พอเราเดินเข้ามาตรงนี้ฮะมันมีอย่างหนึ่งที่พี่เพิ่งสังเกตก็คือไอตัวส่วนโค้งๆเนี่ยที่เหมือนจะเป็นพวกกรีบดอกอะไรเงี้ยจริงๆแล้วมันเหมือนมีไซส์ไม่เท่ากันนะใช่แล้วบางส่วนมันก็เหมือนแบบแตมก็คว้านทิ้งออกมาแบบนี้ด้วยเพื่อให้เป็นทางที่เข้าไปได้นะครับมันเหมือนว่าในแต่ละรัศมีที่เรากางออกมาจริงๆรัศมีเรากางเท่ากันใช่ไหมครับแต่ว่าพอตัวจุดสุดท้ายของมันความยาวของตัวเส้นพอมันไม่เท่ากันรัศมีสุดท้ายความกว้างของแต่ละกลีบดอกไม้เนี่ยมันจะไม่เท่ากันทีนี้เราก็เลยเลือกว่ามันจะมีการโปรยโปรแกรมลงไปในแต่ละกลีบของดอกไม้ตรงเนี้ยตามระยะของมันถ้าสมมติว่าระยะที่เรายืนอยู่ตรงเนี้ยครับคือเป็นระยะที่น่าจะอยู่ตรงด้านข้าง2ฝั่งพอดีจะเป็นเมนเอนทรานซ์2ฝั่งนะครับแล้วจะมีการคว้านออกให้เห็นว่าตรงเนี้ยเป็นซุ้มทางเข้าไปแต่ว่าถ้าอย่างข้างๆพี่แก๊ปข้างหลังตรงนั้นนะครับจะมีลักษณะโอบล้อมที่ใหญ่หน่อยก็จะเป็นในส่วนของที่นั่งที่แบบคนมานั่งแล้วแบบเป็นกรุ๊ป private ได้แต่ว่าถ้าคลีปที่มันเล็กหน่อยก็จะเป็นเหมือนว่าแค่พ็อกเก็ตต้นไม้ไว้ถ่ายรูปอะไรประมาณนี้ครับผมครับอย่างเมื่อกี้ที่แตมบอกก็คือทางเข้าเนี่ยจะมี2ทางด้วยกันนะใช่แล้วก็ส่วนเวลาเราดูจากแปลนเนี่ยก้อนด้านหลังสุดจะเห็นว่ามันเป็นก้อนที่ใหญ่หน่อยอันนั้นก็คือเป็นเหมือน
อร์วิสอย่างนี้ป่ะฮะใช่เป็นครัวเป็นโซนที่เป็นเซอร์วิสครัวออฟฟิศเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับมันเกิดจากการ develop แบบต่อเนี่ยแหละจริงๆถ้าไอเดียของเราเราก็อยากให้ทั้งหมดมันเป็นทรงดอกไม้ใช่แต่ว่าด้วยความที่พอเราต้องใส่ฟังก์ชันที่มันต้องใช้งานอย่างแบบครัวอย่างเงี้ยเราต้องมีขนาดของมันที่เหมาะสมและใช้งานได้เหมาะสมใช่ไหมครับก็เลยจะเป็นโซนด้านหลังเนี้ยที่เราไม่ได้โชว์ก็พยายามเก็บภาษาให้มันโค้งนิดนึง แต่ว่าก็ให้มันเป็นฟังก์ชันที่มันแบบ proper เหมาะสมครับเฮ้ยพี่ชอบสเปซตรงนี้นะครับมันดูแบบมีเส้นสายที่น่าสนใจคือหมายถึงว่าในหลายระนาบหลายแกนเลยอ่ะใช่พื้นที่ตรงนี้คือพื้นที่ที่เราบอกว่ามันเป็นเซมิเอาท์ดอร์ที่มันโดน subtract ออกด้วยภาษาอาร์คซูมอาร์คตรงนี้ใช่เราเลยยังเห็นตัวแบบผนังที่มันไล่เป็นแบบจังหวะของมันอยู่คือในส่วนหนึ่งก็คืออย่างที่แตมบอกตรงเนี้ยมันจะมีแนวผนังที่เป็นเหมือนฟินที่แบบตามแบบจุดศูนย์กลางออกมานะอันนี้ก็คือเป็นแนวหนึ่งที่รู้สึกว่าให้มันมีเส้นนำที่น่าสนใจแล้วพอมองไปด้านบนเองก็มีอาร์คโค้งที่มันถูกขวานตลอดทางเดินเหมือนเป็นอุโมงค์ตรงนี้เลยใช่แล้วพอมองขึ้นไปด้านบนก็มีวอยที่เจาะด้านบนอีกใช่เป็นช่วงบางจุดที่เราโปรไวด์เป็นแบบที่นั่งอย่างเงี้ยก็จะแบบมีวอยด้านบนช่วยแบบระบายอากาศด้วยแล้วก็เป็นกิมมิคเวลาที่แสงธรรมชาติตกกระทบอะไรอย่างเงี้ยมันก็ได้เฉดที่มันเข้ามาในอาคารต่างกันในแต่ละช่วงเวลาครับแต่ว่าข้างบนที่เราเห็นตรงนี้เนี่ยมันจะเปิดโล่งเลยไม่ได้เป็นสกายไลน์นะฮะก็คือเป็นลักษณะเซมิเอาท์ดอร์ซึ่งแน่นอนว่าเวลาดีไซน์คาเฟ่เนี่ยมันก็ควรจะมีแบบเหมือนหลากหลายโหมดที่คนสามารถเลือกนั่งได้นะครับใช่เหมือนเราแบบพยายามแบบหยอดความน่าสนใจลงในแต่ละพื้นที่เพื่อว่าคนจะได้แบบไม่เบื่อเหมือนแบบมีจุดให้ถ่ายรูปมีจุดให้แบบให้รอกาแฟบางทีแบบที่ร้านคนเยอะอย่างเงี้ยนั่งรอข้างในคนอาจจะแน่นจะแบบออกมารอถ่ายรูปด้านนอกได้อะไรประมาณนั้นครับทีนี้ให้แต่อธิบายเรื่องของไอตัวพ็อกเก็ตตรงนี้นิดนึงครับผมตัวพ็อกเก็ตตรงเนี้ยจริงๆตรงเนี้ยตั้งใจทำไว้เป็นเหมือนว่าที่นั่งที่มันคนรู้สึกว่ามาเป็นกรุ๊ปแล้วมันนั่งแบบ privacy ได้อะไรเงี้ยเพราะว่าถ้าเราเข้าไปเราจะรู้สึกอบล้อมใช่แล้วก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือที่นั่งตรงนี้เย็นตลอดเวลาแต่ว่าเนี้ยได้มาโดยความบังเอิญนะครับเหมือนว่าตอนที่เราเริ่มออนไซต์เราเริ่มก่อสร้างพอเราลองมานั่งตรงนี้เรารู้สึกเฮ้ยมันเย็นตลอดเวลาอันนี้คิดเอาเองว่าอาจจะเกิดจากว่าข้างบนมันไม่มีแบบมันเจาะเป็นสกายไลท์ไว้มันก็เลยแบบลมมันเลยโฟลว์ออกหรือเปล่ามันก็เลยทำให้แบบตรงนี้เย็นตลอดเวลาครับผมคือแสงที่ลงมามันจะมาไม่ถึงนะใช่เพราะว่าตัวผนังมันสูงอยู่แล้วก็พื้นที่ตรงนี้ครับมันจะรวมฟังก์ชันในส่วนของที่มันเป็นห้องน้ำอะไรเงี้ยเราจะออกมาไว้ตรงปีกตรงนี้ข้างนอกเพื่อที่ว่าเรื่องกลิ่นด้วยจะได้แบบไม่เข้าไปรบกวนในร้านไปสู่สองฝั่งใช่แยกชายหญิงไว้ใช่ครับผมก็ข้อดีอย่างหนึ่งคือตรงพื้นที่ตรงนี้มันช่วยกันความร้อนอีกชั้นหนึ่งก่อนที่จะถึงตัวร้านเข้าไปข้างในใช่เพราะว่ากระจกเราไม่ได้อยู่ติดตัวไม่ได้รับแสงโดยตรงจะมีพื้นที่ตรงนี้บัฟเฟอร์มันอีกชั้นหนึ่งไม่ได้ตัวร้านเนี่ยมันไม่อุณหภูมิร้อนจนเกินไปครับถือว่าจริงๆการ subtract พื้นที่ตรงนี้เนี่ยมันให้ประโยชน์หลายอย่างนะคือเป็น circulation ด้วยเป็นพื้นที่ที่สามารถจะมานั่งข้างนอกได้แล้วก็อย่างที่แตมบอกเป็นบัฟเฟอร์ด้วยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของการที่เรามีแทรกพื้นที่สีเขียวเข้าไปนะครับคอนเซปต์เรามันเป็นดอกไม้แล้วพยายามใช้ตัวไม้พุ่มที่มันเป็นแบบเป็นสีสันหน่อยให้มันดูเหมือนแบบอยู่ในสวนดอกไม้อะไรครับโอเคฮะเดี๋ยวจากตรงนี้ให้แตมพาไปดูในร้านนะครับได้เชิญครับพี่ครับเข้ามาในร้านแล้วนะครับสวยเลยนะแตมเราจะเห็นว่ามันมีเส้นที่ไล่จากผนังขึ้นไปฟ้าด้านบนนะครับแล้วก็พื้นที่ตรงกลางข้างบนนี้เป็นสกายไลท์เลยใช่ครับเหมือนอย่างที่เล่าตอนต้นรายการครับว่าไอเดียของเราเริ่มจากจุดกึ่งกลางเราค่อยๆเหมือนตัวเกสรดอกไม้เราค่อยๆแผ่ขยายเส้นออกไปจนเป็นตัวโครงสร้างของตัวอาคารใช่ไหมครับอันนี้คือจุดที่เป็นเหมือนเกสรดอกไม้ที่เป็นไฮไลท์เราก็เลยทำไว้เป็นสกายไลท์1เพื่อที่จะดึงแสงธรรมชาติเข้ามาภายในร้านแล้วก็ตัวเส้นที่มันวิ่งจากเกสรตรงกลางออกไปเนี่ยฮะในแง่ของการก่อสร้างนี้มันทำมาจากอะไรยังไงจริงๆมันเป็นเหมือนผนังเบาทั่วไปเลยครับใช้โครงไม้ HMR อะไรอย่างเงี้ยมาทำให้เหมือนมันเป็นผนังให้เหมือนเป็นผนังจริงครับใช่แล้วก็เส้นโค้งตรงนี้ก็เหมือนเป็นแบบ
เป็นคาแรคเตอร์หลังๆจะเริ่มเป็นคาแรคเตอร์ของทางสตูดิโอแล้วหรือว่าจะเน้นเส้นโค้งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมแล้วก็พยายามให้มันแบบคลี่ออกมาแล้วก็กระจายไปตามขอบกระจกจนถึงแบบแบ็คดรอปเคาน์เตอร์ให้มันเป็นแบบส่วนหนึ่งของงานไปเลยครับผมครับจะเป็นฟีลลิ่งเหมือนเราอยู่ในดอกไม้หรืออะไรแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่าพวกเส้นเหล่านี้มันล้อมรอบเราไว้ทุกด้านเลยใช่แล้วก็กระจายไปตามจุดต่างๆซึ่งเราก็จะเห็นว่า3ด้านตรงนี้มันก็จะมีเป็นช่องแสงครับที่นอกจากได้แสงเข้ามาแล้วก็ยังมองเห็นวิวภายนอกด้วยใช่พี่จะสังเกตเห็นว่าผนังเนี่ยซี่แต่ละซี่จริงๆมันมีทั้งใหญ่แล้วก็เล็กแล้วก็เล็กนะจริงมันมีการซ่อนโครงสร้างหลักของตัวอาคารไว้ครับถ้าตัวที่มันใหญ่อะมันจะเป็นเสาก็คือเสาเลยใช่เหมือนเราพยายามทำตัวอาคารตัวนี้ให้ไม่อยากชนเสาเลยเราก็เลยใช้ข้อดีของการที่เรามีตัวเพนผนังที่มันเป็นจังหวะของมันอยู่แล้วเนี่ยซ่อนโครงสร้างเข้าไปไว้ในนั้นเลยมันจะได้แบบไม่ต้องมีเสาออกมาให้รบกวนตัวงานครับในส่วนของการตกแต่งบ้างครับโทนสีข้างในมันจะเปลี่ยนไปหน่อยนะจะไม่ได้แบบขาวแล้วเหมือนว่าเนื่องจากตัวร้านนะครับมันเป็นโทนขาวสว่างไปหมดแล้วทีเนี้ยตอนที่ทำตัวอินทีเรียครับก็มีการปรึกษากับทางเจ้าของร้านทางโอนเนอร์ว่าเหมือนแบบมูดในร้านอินทีเรียเนี่ยอยากให้เป็นประมาณไหนทีนี้ก็ได้เข้าสู่กันว่าเราไม่อยากให้ร้านเราอ่ะมันเพลนจนเกินไปมันจะน่าเบื่อก็เลยเลือกโทนสีกันว่าอย่างตัวเฟอร์นิเจอร์ก่อนอันเนี้ยใช้เป็นตัวสีเขียวกำมะหยี่หน่อยขึ้นมาครับเพราะว่า1คือมันเหมือนเป็นอินเวิร์ดจากข้างนอกเข้ามาเหมือนถ้าข้างนอกตัวอาคารเราสีขาวใช่ไหมครับเราเป็นพื้นหญ้าเขียวๆเลยทีนี้พอเข้ามาข้างในเราก็เอาสีเขียวเนี่ยเข้ามาเป็นโทนสีหลักในการใช้ในเฟอร์นิเจอร์ด้านในครับผมแล้วก็พวกรูทเฟอร์นิเจอร์อะไรเงี้ยมีโทนไม้แล้วก็ตัดสีที่มันป๊อปขึ้นมาหน่อยให้มันไม่น่าเบื่อผนังด้านหลังตรงเนี้ยอันนี้ยากเพราะว่ามันเป็นผนังเดียวในงานเนี้ยที่มันต้องเป็นสีอื่นก็มีการลองกันหลายเฉดมากคือต้องไปเอาเฉดของแต่ละโทนสีครับมาทาทาตรงผนังสดๆเลยว่าเราชอบสีไหนที่สุดครับผมเพราะจริงๆจะทำให้มันแบบเด่นมากๆเลยก็ได้หรือจะให้มันกลืนๆหน่อยก็ได้นะจริงๆอันนี้มันเลือกได้หลาย direction เลยใช่มันสุดท้ายเราตกลงกันว่าเราอยากให้ผนังตัวนี้มันไม่เด่นจนเกินไปแต่ว่าให้มันเหมือนเป็นเชดดิ้งที่มันเน้นตัวครีบที่มันค่อยๆลงมามากกว่าแล้วก็พื้นก็เป็นหินขัดใช่เป็นเทอร์โซโอเคฮะอีกอย่างนึงคือเรื่องของการซ่อนแอร์ที่แตมก็มีบอกนะครับอันนี้อยากให้มันเนียนที่สุดใช่อันนี้ยากมากอันนี้ทำดีที่สุดแหละเพราะว่าด้วยตัวร้านเราแบบมันขนาดมันกระทัดรัดด้วยมันเล็กด้วยครับผมทีเนี้ยถ้ามันมีแอร์ตัวนึงแบบโดดขึ้นมามันจะเด่นมากใช่ก็เลยพยายามหาวิธีว่าเราจะสามารถซ่อนแอร์ตรงเนี้ยไว้ตรงไหนได้บ้างสุดท้ายก็เลยให้มันกลืนไปกับตัวแบ็คดรอปเคาน์เตอร์บาร์ไปครับก็จะเห็นเป็นแค่ส่วนของกริลแค่นี้นะครับใช่นอกจากนั้นในเรื่องของฟังก์ชันครับจริงๆก็จะเห็นว่ามีแค่เคาน์เตอร์ยาวๆเคาน์เตอร์เดียวเลยครับก็จะมีเคาน์เตอร์เดียวแล้วด้านหลังก็อย่างที่บอกเป็นครัวครับแล้วก็พวกเซอร์วิสอะไรเงี้ยก็จะเข้าออกด้านหลังได้หรือว่าจะมีการเจาะช่องเล็กๆไว้แบบส่งอาหารอะไรตรงนี้ได้จะได้ไม่ต้องเปิดประตูเปิดปิดตลอดเวลาครับผมก็จะเป็นเหมือนสเกลมาตรฐานปกติของตัวเคาน์เตอร์บาร์แล้วโฟลก็คือสำหรับคนเข้ามาอย่างเงี้ยก็คือเข้ามาสั่งกาแฟแล้วก็รอรอบๆตรงนี้ได้ที่นั่งก็แบบโดนกระจายไปให้อยู่ติดขอบอาคารมากที่สุดเพราะว่าร้านเราเล็กเราก็อยากจะ maximize พื้นที่ให้คนใช้ได้มากที่สุดก็เลยเลือกที่จะแบบเอาที่นั่งติดขอบอาคารไว้แล้วก็ตรงกลางก็เป็นแบบนั่ง grab and go ได้นั่งแบบนั่งแป๊บนึงแล้วก็ยกกาแฟออกครับจริงๆนี้ก็เหมือนเป็นที่นั่งแบบไอแลนด์แล้วก็เหมือนลักษณะมันคล้ายๆจะล้อกับตัวช่องแสงด้านบนด้วยนะใช่เหมือนเราอยากแบบเน้นตัวนี้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบคนมานั่งถ่ายรูปหรือว่ามานั่งเร็วๆแล้วจริงๆตรงเนี้ยครับอันนี้ก็เป็นเหมือนโต๊ะวางอย่างเงี้ยหรอใช่เหมือนแบบวางแก้วเร็วๆอะไรอย่างงี้ตอนนี้เราลองเดินมามุมนี้บ้างนะครับก็จะเห็นว่ามุมมองจากในร้านออกไปข้างนอกมันก็มีมิติที่น่าสนใจมากนะแล้วก็เห็นความเคลื่อนไหวภายนอกร้านด้วยนะครับแล้วก็จากตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นตัวโครงสร้างหรือว่าตัวแพทเทิร์นที่ตามออกแบบชัดเจนขึ้นนะมันจะมีส่วนที่มันเป็นซุ้มทางเข้าแล้วก็มีส่วนที่เป็นพ็อกเก็ตที่เราสามารถนั่งได้แล้วก็จะมีส่วนช่องว่างของกรีบอะไรแบบนี้นะฮะสวยฮะพี่ว่าถือว่าเป็นเหมือนการดีไซน์ที่เหมือนมันเริ่มต้นจากแบบจุดเล็กๆแต่ว่าสุดท้ายพอมันแตกออกมาพี่ว่ามันมีหลายเอลิเมนต์แล้วทำให้เกิด
ความน่าสนใจเยอะเลยครับ ครับ เห็นแตมบอกว่าเรื่องของ proportion ครับ สัดส่วนก็เป็นอีกส่วนหนึ่งที่ตั้งใจคิดมาให้มันแบบโปร่งใช่ไหม ใช่คือ proportion นะครับสัดส่วนอย่างเงี้ยเราอยากทำตัวอาคารตอนแรกตัวอาคารต้องสูงกว่านี้เหมือนเราอยากให้เหมือนแบบสเกลคนเวลาไปยืนแล้วมันรู้สึกว่าเหมือนแบบว้าวอะไรเงี้ยด้วยอาคารเรามันเล็กแต่ว่าด้วยงบประมาณด้วยอะไรก็แบบปรับลดลงมาแต่ก็ยังสูงอยู่ประมาณ6 เมตรประมาณ6แล้วที่เราตั้งใจไว้ในตอนแรกประมาณเท่าไหร่ฮะประมาณ8ได้ครับใช่แต่เท่านี้ก็ถือว่าโอเคครับแต่ถ้าได้8ก็จะความรู้สึกมากขึ้นนะมันจะทวีคูณขึ้นครับพี่เห็นตรงสวนเนี่ยมันมีสเกลเจอร์ที่วางอยู่น่าสนใจมากฮะมันเป็นเหมือนเป็นมานั่งหรืออะไรอย่างนี้ไหมใช่ใช่มันเหมือนเป็นสตรีทเฟอร์นิเจอร์ครับพี่ครับใช่คืออันเนี้ยเหมือนเป็นทาง CPAC ของ SCG ครับผมเขามาคอลแลบกับทาง Unknown Surface ของทางคือให้แตมออกแบบใช่เหมือนให้ทางแตมออกแบบให้แล้วเขาก็ปริ้นผลงานชิ้นนี้ให้แล้วเราไปโชว์เคสไปตั้งเลือกสถานที่ตั้งได้ก็เลยเราประจวบเหมาะกับโครงการนี้จะเสร็จพอดีก็เลยขอเขามาตั้งที่นี่ครับผมจริงๆพี่เคยไปถ่ายอยู่ไอตัว 3D Printing เนี่ยมันสามารถทำแบบฟรีฟอร์มได้เลยนะใช่จริงๆจะทำเป็นแบบเหมือนถ้าพี่จำไม่ผิดเคยเห็นสีเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นฟอร์มดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยนะใช่เป็นแจกันที่ดูแบบออร์แกนิกฟอร์มฟรีฟอร์มมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับอันนี้ก็คือเป็นแตมดีไซน์เองเลยนะใช่ครับทีนี้หลังจากที่แตมได้มาดีไซน์คาเฟ่อย่างนี้ครับมีแง่มุมอะไรที่อยากจะแบบแชร์บ้างนะอย่างแรกผมว่าเรื่องของวัสดุในการ maintenance เพราะว่าพอคาเฟ่ที่เราทำครับแล้วมันบูมคนเข้ามาเยอะอย่างเงี้ยบางทีแบบวัสดุที่ต้องใช้อาจจะต้องมีการเตรียมการแบบมีการเคลือบผิวหรืออะไรเงี้ยเพราะไม่งั้นมันจะเลอะง่ายยิ่งพื้นหรืออะไรเงี้ยครับใช่เพราะไม่งั้นมันจะลำบากเวลาที่มันจะทำความสะอาดแล้วพอคนเข้ามาใช้งานเยอะจริงๆบางทีมันรองรับไม่ไหวนะใช่แล้วมันเป็นอาคารที่เหมือนแบบเราคุมไม่ได้มันเป็นอาคารสาธารณะประมาณนี้ครับผมเห็นว่าจุดตรงไกลไลน์นี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ก็มีการแบบปรับเปลี่ยนเหมือนกันใช่ไหมฮะใช่ตอนนี้มีการติดฟิล์มเข้าไปแล้วถ้าสังเกตครับตอนแรกอาจจะแบบใสนิดนึงตอนแรกใสจนคนบอกว่าเอ๊ะฝนตกทำยังไงแล้วมันใสจนเราเห็นท้องฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ว่าแบบเรื่องแบบความร้อนอุณหภูมิบ้านเราด้วยก็แบบสุดท้ายก็แบบติดฟิล์มแต่ก็ยังโอเคอยู่ครับจริงๆเวลาออกแบบคาเฟ่มาสุดท้ายบางทีคนอาจจะแบบมาเยอะมากแบบมันฮิตมากแล้วเรื่องของการโอเปเรตก็สำคัญนะใช่เรื่องของ circulation บางทีคนเข้าทางไหนออกทางไหนรับของแล้วรอตรงไหนเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนหน้างานเหมือนกันใช่จริงๆอันนี้เราคิดเผื่อไว้แล้วแต่ว่ายังไม่เพียงพออย่างที่คิดเผื่อไว้คือเราทำทางเข้าเนี่ย2 ทาง2 ปีกเหมือนให้คนแบบโฟล์คนสามารถเดินแล้ววนได้ใช่ไหมแต่ว่าพอคนเยอะมากจริงๆอย่างเงี้ยก็ยังเจอปัญหาอยู่ดีอย่างแบบเรื่องของการโอเปเรตอย่างเงี้ยอันนี้ปัญหาที่ผมเจอนะครับจากทางแบบคุยกับทางเจ้าของร้านอะไรเงี้ยเหมือนตอนแรกเขาตั้งใจว่าร้านนี้จะให้เป็นแบบการที่แบบสั่งอาหารแล้วพนักงานเสิร์ฟใช่ไหมครับแต่ว่าพอคนเยอะมากๆอย่างเงี้ยแล้วโฟล์เราอ่ะคือเคาน์เตอร์เราอยู่ด้านในสุดคือคนก็จะก็เลยต้องแบบหาวิธีแก้ปัญหาซึ่งอันเนี้ยวิธีแก้ปัญหาคือก็ต้องรับตัวติ๊ดเหมือนว่าแบบเวลาที่เหมือนแบบได้ของแล้วแบบส่งเสียงเตือนอะไรเงี้ยครับใช่แต่ก็เป็นเหมือนว่าเป็นประสบการณ์เหมือนกันครับก็ไม่แน่ว่าเดี๋ยวก็อาจจะต้องมีการปรับเปลี่ยนวิธีการจัดการ circulation ของแขกที่เข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับใช่